คุณรู้หรือไม่ว่าเราทุกคนล้วนเป็นอัจฉริยะในด้านใดด้านหนึ่งประดุจเพชรในตมที่ยังไม่ผ่านการเจรไนยและการจะเป็นยอดฝีมือให้ได้นั้นแน่นอนว่าต้องต่อยอดจากจุดแข็งที่คุณมีอยู่ด้วยความเป็นตัวของตัวเองจงเรียนรู้ที่จะค้นหาเพชรในตมที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณและจงเจรไนยมันออกมาให้เจิดจรัสอย่างเต็มที่โดยการมองคนออกบอกคนได้และใช้คนเป็นโชคย่อมเข้าข้างคนกล้าเสมอ คุณจะได้พบว่าวิธีของผู้ชนะนั้นเป็นเช่นไร มันต้องมีจังหวะที่ส่องประกาย ปล่อยของฉายแสงประดุจการขับรถ ที่ต้องรู้จังหวะเร็วช้าและจังหวะหนักเบา อย่าเพิ่งไปอิจฉาสิ่งที่ผู้อื่นมี เพราะบางทีเราอาจมีดียิ่งกว่า เพียงแค่ว่ายังไม่ถึงเวลาปล่อยของ ในช่วงจังหวะชีวิตคนเรานั้นย่อมมีทั้งขาขึ้นและขาลง ไม่มีใครเป็นดาวค้างฟ้าตลอด ด้วยเหตุนี้ คนจริงเขาวัดกันตอนขาลงว่าใครล้มแล้วลุกได้ไวกว่ากัน การหัวเราะทีหลังมักจะดังกว่าเสมอ ดังเสือที่มันหมอบ จงอย่าคิดว่ามันหลับเสมอไป คุณจะพบกับทักษะพลังเงียบ เฉียบขาด นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว คนเราเรียนรู้ที่จะใช้เวลาพูดเพียงไม่กี่ปี หากแต่เรียนรู้ที่จะเงียบต้องใช้เวลามากกว่า10ปี บางครั้งผู้ชนะไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดเสมอไป หากแต่ผู้ชนะ คือคนที่สามารถทำให้คนเก่งและไม่เก่งทำงานร่วมกันเป็นทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพสามก๊กเป็นตำราที่ครบทุกศาสตร์ไม่ว่าจะบูหรือบุญคนที่ได้ศึกษาอย่างท่องแท้ล้วนจะต้องได้รับผลลัพธ์ที่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้พวกเรามาเรียนรู้39จิตวิทยาเหนือเมฆนี้ไปด้วยกัน สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key Story หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่า39จิตวิทยาเหนือเมฆที่จะเสกให้คุณเหนือคนเขียนโดยคุณกรันพลโตนอกเจ้าของเพจหนุ่มหน้าหนากับม้า8ตัวไม่มีสิ่งใดช่วยให้คุณได้เปรียบผู้อื่นเท่ากับอารมณ์ที่นิ่งสงบในทุกสถานการณ์ในประวัติศาสตร์หลายๆคนอาจจะเป็นยอดฝีมือ หากแต่ก็มีไม่น้อยเหมือนกันที่บรรดายอดฝีมือล้วนแต่ต้องดับอนาคตเพราะอารมณ์ของตนเอง ในประวัติศาสตร์คนเก่งจำนวนไม่น้อยที่อนาคตจบลงเพราะอารมณ์ของตนเองอาทิเช่นลิโป้แม่ทัพบินในสามก๊กโอดะโนบุนาเกะในสมัยเซนโกกุของญี่ปุ่นเซนซิกิโคจิโร่ยอดเพลงดาบที่แพ้เพราะอารมณ์ไม่ต้องพูดถึงบรรดานักกีฬาที่มักจะพ่ายแพ้เพราะควบคุมอารมณ์ไม่ได้อยู่เสมอ ผู้ที่ควบคุมอารมณ์ได้นั้นแม้ความเก่งอาจจะเป็นรองหรือสูสีก็มักจะได้รับชัยชนะไม่ว่าจะเป็นซูมาอี้ที่คงเบ้งเอาเขาไม่ลงหลิวปังที่เซี่ยงอวีเทพสงครามเอาเขาไม่ลงและมิยาโมโตะมูซาชิที่โคจิโร่เอาเขาไม่ลงเช่นกันประเด็นสำคัญคือการเคลื่อนไหวมักจะมาก่อนอารมณ์เสมอเราจึงเข้าใจว่า เราต้องมีความสุขก่อนถึงจะยิ้มออกมาได้ แต่ความจริงคือเมื่อเรายิ้มออกมาดื้อๆเราก็จะมีความสุขได้เช่นกัน เพราะเมื่อเรายิ้มสมองของเราจะหลั่งสารสื่อประสาทเอนโดรฟินออกมาขับไล่สารสื่อประสาทคอร์ติซอลออกไป เพราะสมองของคนเรารองรับอารมณ์ได้ทีละชนิดเท่านั้น ถ้าไม่รองรับอารมณ์บวกมันก็จะรองรับอารมณ์ลบ หากคุณต้องการหนทางแห่งความสุข คุณก็ต้องขับไล่พลังลบออกไป แค่คุณยิ้ม คุณก็ขับไล่พลังลบออกไปได้แล้ว การยิ้มก่อนพูดจะทำให้โทสะคลายลงได้แม้ว่าคุณจะกำลังโกรธอยู่ก็ตาม โจโฉมักจะยิ้มเสมอเวลาเกิดวิกฤต เขายิ้มได้แม้ในเวลาที่แพ้ศึกสงคราม โจโฉมีนิสัยขี้เล่น เขาชอบยิ้มและพูดทีเล่นทีจริงเสมอ หากแต่ไม่มีวินาทีไหนเลย ที่สายตาของเขาจะไม่สังเกตท่าทีของคู่สนทนา โจโฉเลือกที่จะยิ้มในเวลาที่ผิดหวังหรือเสียใจ และเลือกที่จะหัวเราะเพื่อให้โทสะคลายลง โจโฉเลือกที่จะเงียบมากกว่าโต้แย้งอย่างไร้ผลประโยชน์ เพราะเขารู้ดีว่าความฉลาดทางสติปัญญานั้นจะมาควบคู่กับความฉลาดทางอารมณ์เสมอ ชนะใจฮ่องเต้ได้เป็นเจ้าแคว้น ชนะใจเจ้าแคว้นได้เป็นขุนนาง ชนะใจขุนนางได้เป็นอำมาตย์แต่ชนะใจราชได้เป็นฮ่องเต้นี่คือคำสอนของสุมาอี้ที่มีต่อสุมาซูและสุมาเจียวคำสอนนี้ทำให้สุมาอี้โฟกัสได้ถูกว่าอยู่ในระดับไหนควรจะมุ่งโฟกัสชนะใจใครดังเช่นที่บูเช็คเทียน
ชนะใจลูกน้องในวังหลวงที่มีรัศมี2 กิโลเมตรได้แม้ว่าเธอจะเป็นสนมโทหากแต่นั่นก็ทำให้เธอมีฐานกำลังและรู้ข่าวทำให้สามารถวางแผนรับมือวางแผนกำหนดยุทธศาสตร์ให้กับตัวเองในแต่ละย่างก้าวจนสามารถขึ้นเป็นฮองเฮาได้ผู้ที่แตกฉานเรื่องใดเรื่องหนึ่งจนถึงขั้นอัจฉริยะมักจะคิดคำพูดหรือคำคมที่เข้าใจง่ายและนำไปใช้ได้จริงเสมอ ดังคำพูดของสุมาอี้ที่ว่าสู้ได้สู้ไม่ได้ตั้งรับตั้งรับไม่ได้ถอยถอยไม่ได้ก็อ่อนน้อมอ่อนน้อมไม่ได้ก็หนีคำพูดง่ายๆนี้เองที่ทำให้สุมาอี้ไม่ต้องเหนื่อยมากเมื่อครั้งทำศึกกับขงเบงบรรดาแม่ทัพและนายกองของสุมาอี้จะรู้ทันทีว่าเมื่อเจอสถานการณ์เช่นนี้ควรทำอย่างไรพวกเขาจะตั้งรับถ้ารู้ว่าสู้ไม่ได้ พวกเขาจะรอคอยจังหวะจะไม่ดันทุลังถ้ารู้ว่าสู้ไม่ได้สุมาอี้ได้รับชัยชนะจากการตั้งรับศึกกับขงเบงในเกมการแข่งขันที่ไม่มีกติกาชัดเจนผู้ที่อยู่รอดเป็นคนสุดท้ายเท่านั้นถึงจะชนะหนึ่งในสุดยอดวิชาของสุมาอี้ก็คือความอดทนศาสตร์แห่งความอดทนของสุมาอี้คืออดทนต่อตัวเองและอดทนต่อผู้อื่นการอดทนต่อเรื่องของตนเองนั้น เปรียบเสมือนน้ำที่มันไหลลงสู่ที่ต่ำมันจะไหลอ้อมสิ่งกีดขวางและปรับตัวเข้ากับทุกๆสภาวะการได้ ความอดทนคือเพื่อนของสติปัญญา สำหรับสุมาอี้การอดทนต่อเรื่องคนอื่นคืออดทนให้นานพอ นานพอที่จะทำให้คนอื่นรู้ว่าถึงเวลาที่พวกเขาต้องอดทนกันบ้าง เปรียบเสมือนน้ำที่แปลเปลี่ยนสภาพเป็นคลื่นยักษ์สึนามิที่จะพัดถล่มทุกอย่างที่ขวางหน้าเมื่อถึงคราวจำเป็น ความอดทนทั้งสองแบบต้องปรับใช้ให้ดีและสมดุล เมื่ออดทนได้สติปัญญาย่อมเกิด เมื่อสติปัญญาเกิดก็จะรู้เท่าทันอีกฝ่ายทำให้มองขาดและไม่เล่นตามเกมของอีกฝ่ายต่อไป ในช่วงปลายสามก๊กสุมาอี้โดนลอยแพทางการเมือง โจซองและตระกูลโจกุมอำนาจเต็มที่สุมาอี้ใช้ความอดทนต่อตัวเองก่อนเพื่อเอาตัวรอด เมื่อเวลาและสถานการณ์เปลี่ยน ก็ถึงคราวที่โจซองต้องอดทนบ้างสุมาอี้เลือกใช้ทุกวิถีทางเพื่อความอยู่รอด ประดุจน้ำที่ไหลเลี้ยวอ้อมสิ่งกีดขวาง จากนั้นก็แปลสภาพน้ำให้เป็นคลื่นยักษ์สึนามิ พัดปรปักษ์อย่างโจซองและตระกูลให้ราบเป็นหน้ากลองได้สุมาอี้คือผู้เชี่ยวชาญเรื่องจังหวะและเวลา เขามักจะใช้จังหวะเวลาให้เกิดประโยชน์กับตนมากที่สุดได้เสมอ เมื่อครั้งปราบกบฏเบ้งตัด สุมาอี้มีกำลังมากแต่มีเสบียงน้อยจึงตัดสินใจใช้จังหวะการลงมืออย่างรวดเร็วเขาเร่งเดินทัพไปเมืองหลวงของอีกฝ่ายทั้งวันทั้งคืนเพื่อจะได้โจมตีอย่างรวดเร็วไม่ให้อีกฝ่ายตั้งตัวทันทำให้ชนะศึกครั้งนี้ไปได้เมื่อครั้งปราบกบฏซุนเอียนสุมาอี้มีกำลังน้อยแต่มีเสบียงมากการรบครั้งนี้จึงต้องใช้จังหวะรบแบบช้ายิ่งช้าเท่าไหร่ยิ่งเป็นผลดี เขาถ่วงเวลาจนเสบียงของฝ่ายกบฏหมด เมื่อเสบียงหมดบรรดาทหารฝ่ายกบฏต่างก็คิดปันใจทำให้เกิดความโกลาหลขึ้น ในที่สุดสุมาอี้ก็เอาชนะกบฏซุนเอียนได้ เวลาย่อมสร้างความเปลี่ยนแปลง ผู้ที่ชำนาญย่อมคว้าประโยชน์จากความเปลี่ยนแปลงได้ไม่ยาก ถ้าได้มากกว่าเสีย เรื่องไหนรอได้ก็รอ ถ้าได้มากกว่าเสีย เรื่องไหนเร่งได้ก็เร่ง ต้องรู้จักประเมินความเสี่ยง ผลเสียและผลได้ก่อนเสมอสุมาอี้ยังมีความสามารถในการมองคนออกบอกคนได้และใช้คนเป็น เขาสามารถทำให้เด็กกำพร้าที่เลี้ยงโคและพูดติดอ่างกลายเป็นยอดฝีมือที่ทำให้เล่าเซียนล่มสลายได้ เมื่อสุมาอี้ได้พูดคุยกับเตงไงจึงทำให้เขารู้ว่าเตงไงมีความรู้เรื่องภูมิประเทศและการทหาร เขาให้โอกาสเตงไงมาทำงานด้วย และเตงไงก็ได้พิสูจน์ฝีมือตัวเองจนสุมาอี้ยอมรับจุดแข็งของเตงไงคือชอบศึกษาแผนที่และภูมิประเทศตั้งแต่เด็กๆสุมาอี้ได้ต่อยอดจุดแข็งของเตงไงจนสามารถพิจารณาภูมิประเทศได้ง่ายๆดุจมองเส้นลายมือของตัวเองเตงไงสามารถคิดแผนพิสดารด้วยการยกทัพผ่าช่องเขาอิมเป่งที่ย่นระยะทางได้กว่า700ลี้ทำให้บุกตีเมืองหลวงของจกก๊กจนแตกพ่ายได้ด้วยเหตุนี้จกก๊กที่ก่อตั้งโดยเล่าปี่จึงล่มสลายลงโดยฝีมือของเตงไงเด็กปั้นของสุมาอี้การรู้จักมองคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็นและยังนำมาใช้ได้อย่างถูกจุดคือจุดแข็งของสุมาอี้คนที่เป็นผู้นำจะต้องมีทั้งปัญญา
ความเมตตาความกล้าหาญเข้มงวดและน่าเชื่อถือคงเบ้งสามารถเป็นผู้นำได้ด้วยการกระทำไม่ใช่คำพูดในวัย 27 ปีคงเบ้งลงจากเขาโงลังกังมาทำงานกับพระเจ้าอาเล่าปีในวัย 46 ปีเล่าปีประคบประหงมคงเบ้งดุจไข่ในหินแต่บรรดาผู้ติดตามเล่าปีมาตั้งแต่ยุคสร้างตัวแรกๆล้วนไม่พอใจคงเบ้งโดยเฉพาะกวนอูและเตียวหุยคงเบ้งไม่เคยสนใจใครจะว่าอะไรก็ช่างมันเขาได้แต่วางเฉยและเลือกที่จะชนะด้วยการกระทำมิใช่คำพูดเพราะเล่าปีเชื่อมั่นในตัวคงเบ้งอย่างเต็มที่จึงทำให้เขาทุ่มเทสติปัญญาเพื่อสร้างผลงานอย่างเต็มที่ที่ผ่านมาเล่าปีวิ่งหนีโจโฉมาตลอดหากแต่วันนี้แต่ละย่างก้าวของเขามีคงเบ้งมาช่วยรบแล้วเมื่อคงเบ้งทราบข่าวว่าโจโฉให้แห่หัวตุนยอดขุนพลนำทัพทหารม้ามากกว่า100,000 นายมาถล่มเล่าปีคงเบ้งเลือกใช้กลยุทธ์เลี่ยงการปะทะซึ่งหน้าศึกครั้งนี้เขาจะต้องเลี่ยงแข็งเพื่อตีอ่อนคงเบ้งออกไปลาดตระเวนภูมิประเทศและหาข่าวการศึกทุกวันเพื่อหาจุดที่จะเอาชนะยอดขุนพลที่โจโฉส่งมาให้ได้คงเบ้งเริ่มวางแผนและสั่งการเขากำชับทุกคนอย่างหนักว่าต้องเคร่งครัดในคำสั่งและห้ามฝ่าฝืนคำสั่งของเขาแม้แต่นิดเดียวเมื่อแห่หัวตุ้นนำทหารม้าเคลื่อนทัพมาอย่างรวดเร็วและประมาทจึงพ่ายแพ้ต่อแผนการที่คงเบ้งได้วางเอาไว้อย่างแยบยลเล่าปีได้รับชัยชนะอย่างงดงามทั้งที่มีกำลังน้อยกว่าอีกฝ่ายถึง10ส่วนการกระทำของคงเบ้งในครั้งนี้ทำให้ทุกคนในกองทัพของเล่าปีเชื่อถือและศรัทธามากพวกเขายอมสวามิภักดิ์ต่อคงเบ้งทั้งกายและใจการเอาชนะด้วยการกระทำของคงเบ้งสามารถหลีกเลี่ยงการโต้แย้งที่ไร้ประโยชน์และอธิบายตัวตนให้คนที่ตัดสินเขาไปแล้วได้เทคนิคของซูมาอี้ในการอยู่ร่วมกับโจโฉคือพูดให้น้อยกว่าที่จำเป็นถ้าจำเป็นจะต้องพูดต้องดูท่าทีสีหน้าและแววตาของอีกฝ่ายแล้วจึงพูดเท่าที่จำเป็นเพราะการพูดเยอะย่อมมีโอกาสผิดพลาดได้เยอะการด่วนพูดอะไรไปโดยไม่สังเกตท่าทีของอีกฝ่ายให้ดีก็ไม่ต่างอะไรจากคนตาบอดเอี่ยวซิ่วคือหนึ่งในผู้ที่มากความรู้หากแต่ขาดปัญญาในการแยกแยะเขาไม่แยกแยะว่าเวลาไหนจำเป็นต้องพูดและเวลาไหนไม่จำเป็นต้องพูดเมื่อครั้งไปทำศึกแย่งชิงเมืองกับเล่าปีโจโฉได้บอกรหัสลับยามค่ำคืนว่าขาไกลแต่ยังไม่สั่งการอะไรต่อแต่ทว่าเอียวซิ่วก็ดันพูดไปทำนองว่าโจโฉบอกเป็นในๆว่าให้ถอยทัพทำให้บรรดาแม่ทัพนายกองเก็บข้าวของทันทีเมื่อโจโฉมาเห็นจึงไต่ถามต้นสายปลายเหตุได้ความว่าเอียวซิ่วเป็นคนบอกโดยเหตุนี้โจโฉจึงสั่งให้ประหารเอียวซิ่วทันทีคนเรามีอิสรภาพในการพูดทุกคนแต่ก็ไม่มีใครรับประกันได้ว่าจะมีอิสรภาพและมีชีวิตอยู่หลังการพูดดังนั้นจงให้ความสำคัญกับการพูดจงพูดให้น้อยกว่าที่จำเป็นและจงฟังมากกว่าพูดเหนือกว่ามันสมองที่ปราดเปรื่องคือต้องรู้กาลเทศะบ่อยครั้งที่ปลาหมอมักตายเพราะปากหานเฟยจือกุนซือของฮ่องเต้เคยว่าไว้เมื่อคุณไปในที่แปลกใหม่ที่แตกต่างระหว่างจุดยืนส่วนตัวและค่านิยมส่วนรวมให้เลือกค่านิยมส่วนรวมเพราะมันจะทำให้คุณเอาตัวรอดได้ในสถานการณ์ต่างๆกาเซียงคือผู้ที่เอาตัวรอดได้ในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเปลี่ยนเจ้านายกี่รอบเขาก็ยังอยู่ได้เพราะเขาไม่ยึดติดกับอะไรทั้งสิ้นอะไรที่ไม่ใช่ก็ตัดทิ้งอะไรที่ใช่ก็ไปต่อสิ่งเดียวที่เขายึดติดคือการมีชีวิตอยู่และยอดกลยุทธ์ของเขาก็คือการเอาตัวรอดในยามที่โจโฉลังเลสงสัยเรื่องการแต่งตั้งทายาทในใจคิดจะแต่งตั้งโจสิทธิ์ลูกคนเล็กแทนที่จะเป็นโจผีลูกคนโตโจโฉถามกาเซียงว่าควรจะแต่งตั้งใครเป็นทายาทดีกาเซียงรู้เท่าทันความคิดของโจโฉจึงเลือกที่จะเงียบโจโฉจึงเอ่ยออกไปอีกว่าไม่ได้ยินที่ถามหรือว่ากำลังคิดเรื่องอะไรอยู่กาเซียงจึงตอบออกไปว่าข้ากำลังคิดเรื่องที่อ้วนเซี่ยวและเล่าเปียวแต่งตั้งลูกคนรองเป็นทายาทแทนลูกคนโตจนทำให้พี่น้องทะเลาะกันและทำให้ทั้งสองตระกูลล้มหายตายจากไปโจโฉได้ฟังแล้วหัวเราะร่าและรู้ทันทีว่า
จำเป็นต้องแต่งตั้งโจผีลูกคนโตขึ้นเป็นทายาทของตัวเอง กาเซียงรู้หมดแต่เขาเลือกที่จะเงียบ เพราะถ้าตอบออกไปว่าเลือกโจผีก็ต้องผิดใจกับโจซิดและถ้าเลือกต่อไปว่าโจซิดก็ต้องผิดใจกับโจผี การตอบแบบยิงตรงเป้าเพื่อให้อีกฝ่ายคิดได้เองคือความฉลาด ผู้ฉลาดจะรู้เท่าทันว่าตนสามารถแสดงพฤติกรรมและทัศนคติให้มันอยู่ในกรอบจารีตประเพณี แม้ว่าจะไม่เคยเชื่อในสิ่งนั้นเลยก็ตาม โจโฉคือผู้นำที่ล้มแล้วลุกได้ไวมากถึงมากที่สุด ตลอดชีวิตของเขาล้มแล้วล้มอีก แต่เขาก็กลับมาได้ทุกครั้ง ไม่ว่าจะรบแพ้หรือชนะ โจโฉจะกล่าวขอบคุณฟ้าดินทุกครั้ง การกล่าวขอบคุณออกมาจากใจ จะทำให้จิตใต้สำนึกมองหาข้อดีจากทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้ ในครั้งที่โจโฉพ่ายศึกใหญ่ทำให้ต้องหนีตายแทบเอาตัวไม่รอด การกล่าวขอบคุณฟ้าดินทำให้ลูกน้องของเขาต่างงงงวย โจโฉบอกกับบรรดาลูกน้องของเขาว่าที่ต้องกล่าวขอบคุณฟ้าดินก็เพราะตอนนี้มีลูกน้องติดตามมาด้วยหลายคน การหนีที่มีผู้ติดตามมาด้วยหลายคน ก็จะมีคนคอยหุงหาอาหารและเฝ้าระวังป้องกันภัยให้ ย่อมดีกว่าหนีมาคนเดียว ซึ่งไม่มีใครคอยระวังป้องกันให้ และไม่รู้ด้วยว่าจะเอาอาหารจากไหนมากิน การขอบคุณฟ้าดินทำให้ตระหนักได้ว่าเขายังมีดีอีกหลายๆด้าน และพร้อมจะกลับมาผงาดได้อีกครั้ง ทุกครั้งที่โจโฉเจอกับเรื่องไม่สบอารมณ์ เขามักจะยิ้มและหัวเราะได้เสมอ เขาเคยศึกษาตำรายิ้มโบราณของจีนจนแตกฉาน มันจึงทำให้เขารู้ว่าการจมดิ่งกับอารมณ์ลบจะทำให้ลุกขึ้นใหม่ได้ยาก เขาจึงต้องขับไล่อารมณ์ลบด้วยการยิ้มหรือหัวเราะออกมา ในยามที่พ่ายแพ้และไม่สบอารมณ์ ความผิดหวังและอารมณ์เสีย มันจะบดบังสติปัญญา ทำให้มองข้ามการเรียนรู้จากบทเรียนนั้นๆ การขอบคุณและยิ้มสู้ในทุกสถานการณ์จะทำให้ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ได้ทุกครั้ง สุมาอี้กล่าวว่า คนโง่มักตกเป็นเหยื่อของคนฉลาด แต่คนฉลาดมักจะแพ้ทางคนฉลาดแกล้งโง่ เมื่อโจซองคิดอย่างเชิงสุมาอี้เขาส่งลูกน้องไปเยี่ยมสุมาอี้เพื่อสืบข่าว สุมาอี้รู้ทัน จึงจัดฉากเล่นละครแกล้งเป็นคนป่วยใกล้ตายเพื่อตบตาโจซอง สุมาอี้แกล้งป่วยอยู่นานจนโจซองเชื่อว่าเขาป่วยจริง เมื่อโจซองวางใจเชื่อว่าสุมาอี้ป่วยจริง จึงกล้ายกกำลังทหารออกไปนอกเมืองทำให้สุมาอี้ลุกขึ้นมายึดอำนาจ ล้มโต๊ะพลิกกระดานจนได้รับชัยชนะ แกล้งโง่ไม่เลอะคือหนึ่งใน36กลยุทธ์จีนโบราณ ในยามที่สถานการณ์ไม่เป็นผลดี พึงสงบปากสงบคำเอาไว้ นิ่งสงบไม่เคลื่อนไหวดุดซ่อนตัวในบาดาลชั้น9เมื่อฟ้าเปิดสถานการณ์เป็นใจ จึงเข้าจู่โจมคู่ต่อสู้โดยที่อีกฝ่ายไม่ทันระวัง ดังอัศนีบาทฟาดลงมาจากสวรรค์ชั้น9ผู้มีปัญญาและอัจฉริยะ จะรู้ว่าตัวเองไม่ต้องการอะไร จึงมีศิลปะในการตอบรับและปฏิเสธ ในช่วงเวลาที่โจโฉมีอำนาจคับฟ้า แต่ทว่าคนที่คงเบ้งเลือกไปทำงานด้วยคือเล่าปี สาเหตุที่คงเบ้งไม่ไปอยู่กับโจโฉและปฏิเสธเล่าเปียวกับซุนกวนนั้น ก็เพราะเขารู้ดีว่าถ้าไปอยู่กับโจโฉจะไม่มีโอกาสได้แสดงความสามารถอย่างสูงสุด เพราะเรื่องการนำทัพโจโฉมักจะนำทัพด้วยตนเองเสมอ การไปอยู่กับโจโฉจึงเป็นการปิดโอกาสตัวเอง แถมยังต้องตกอยู่ใต้ร่มเงาของบรรดาที่ปรึกษามากปัญญาของโจโฉอีก ด้วยเหตุนี้คงเบ้งจึงปฏิเสธไม่ไปทำงานกับโจโฉเล่าเปียวเอง แม้จะเป็นผู้อุปการะคุณตระกูลคงเบ้งมาตลอด แต่เล่าเปียวยังแก้ไขปัญหาภายในของตนเองไม่ได้เลย ถ้าคงเบ้งไปทำงานด้วยก็คงฝากความหวังอะไรไม่ได้ เขาจึงต้องปฏิเสธไป คงเบ้งไม่ไปทำงานกับซุนกวน เพราะรู้ดีว่าต้องตกอยู่ใต้ร่มเงาของเตียวเจียวและจิวยี่ การจะใช้ความรู้ที่มีอยู่สร้างผลงานคงเป็นเรื่องยาก หากว่าก้าวหน้ามากเกินไปก็จะข้ามหน้าข้ามตาบรรดาข้าเก่าเต่าเลี้ยง ยังไงก็ต้องถูกสกัดดาวรุ่งอยู่ดี คงเบ้งจึงตัดสินใจไปอยู่กับเล่าปี เพราะรู้ดีว่าเล่าปีจะให้ความไว้วางใจและมอบอำนาจสูงสุดให้กับเขา ค
งเบ้งรู้ดีว่าการอยู่กับเล่าปีจะได้สร้างสรรค์ผลงานด้วยสติปัญญาอย่างถึงที่สุดเวทมนต์สู่ความสำเร็จของเล่าปีคือการอ่อนน้อมถ่อมตนเล่าปีหนีตายจากการลอบสังหารของซัวมอการหนีตายครั้งนั้นทำให้เขาได้พบกับสุมาเต็กโชถ้าหากวันนั้นเล่าปีวางกล้ามว่าตัวเองคือพระเจ้าอาเล่าปีก็ไม่อาจรู้ได้ว่าสุมาเต็กโชจะมีทีท่าเช่นไร เล่าปี่เป็นผู้มีบุคลิกและอุปนิสัยถ่อมตนอยู่แล้ว เมื่อได้พบเจอและมีโอกาสได้คุยกันจึงทำให้รู้สึกเป็นมิตรและไว้วางใจต่อกันได้ภาษิตจีนโบราณกล่าวเอาไว้ว่าอ่อนหยุ่นพิชิตแข็งกล้าวแม้จะเป็นเรื่องเดียวกันการแข็งกล้าวจะได้ผลลัพธ์อีกแบบและแม้จะเป็นเรื่องเดียวกันการอ่อนหยุ่นก็จะได้ผลลัพธ์อีกแบบการอ่อนหยุ่น มักจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าแข็งกล้าวเสมอ 39จิตวิทยาเหนือเมฆที่จะเสกให้คุณเหนือคนมีดังนี้ 1. อารมณ์ของคุณคืออนาคตของคุณ เพราะฉะนั้นคุณจึงควรมีอารมณ์ดีในทุกๆวัน 2. ผู้ชนะคือผู้ที่พูดทุกอย่างได้ด้วยความแตกฉาน ผู้ที่แตกฉานในเรื่องใดเรื่องหนึ่งจนถึงขั้นอัจฉริยะ จะสามารถอธิบายสิ่งใดให้ผู้อื่นเข้าใจได้โดยง่ายและทำได้จริง 3. ความอดทนจะทำให้คนเหนือคนได้ ใครจะว่าใครจะนินทาเช่นไรมันเป็นธุระของเขา เราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้คืออดทนให้ได้ เงียบเข้าไว้และนิ่งสงบเพื่อสยบทุกสิ่ง 4. ผู้มีปัญญาคิดการสิ่งใดย่อมรู้จังหวะเร็วหรือช้า รู้ว่าสิ่งไหนควรทำก่อนทำหลัง เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์สูงที่สุด 5. ไม่มีใครเก่งทุกเรื่องบนโลกใบนี้ แต่เราทุกคนล้วนมีจุดแข็ง เพียงแต่ว่าจุดแข็งนั้นๆอาจยังไม่ถูกค้นพบ จงค้นหาจุดแข็งของตัวเองให้เจอ แล้วเจรไนมันให้เปล่งประกายอย่างเต็มที่ 6. พูดให้ฟังดังแค่หูทำให้ดูรู้ถึงใจ จงเอาชนะด้วยการกระทำมิใช่คำพูด จงหลีกเลี่ยงการโต้แย้งที่ไร้ประโยชน์ อย่าเสียเวลาอธิบายตัวตนให้คนที่เขาตัดสินคุณไปแล้วเพราะมันเสียเวลาเปล่า 7. อย่าเพิ่งอิจฉาสิ่งที่ผู้อื่นมี เพราะบางทีเราอาจมีดียิ่งกว่า เพียงแค่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาปล่อยของ อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับใคร เพราะทุกคนมีจุดอ่อนจุดแข็งต่างกัน และในช่วงเวลาหนึ่งของคนเรานั้นต่างมีเวลาที่เป็นจุดพีค มีขาขึ้นและขาลงที่ต่างช่วงเวลากัน 8. พูดให้น้อยกว่าที่จำเป็น การด่วนพูดอะไรไปโดยไม่สังเกตท่าทีของอีกฝ่ายให้ดี มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับคนตาบอด ก่อนพูดควรสังเกตให้ดีว่าอีกฝ่ายมีสีหน้า แววตาและท่าทีอย่างไร เพราะแม้ว่าสิ่งที่พูดจะถูกต้อง หากแต่ไม่ถูกกาลเทศะและเป็นการท้าทายอำนาจ อาจทำให้พบจุดจบไม่สวยได้ 9. ยิ่งตอบโจทย์ยิ่งได้รับความไว้ใจ ถ้ามองในมุมธุรกิจ ยิ่งคุณตอบโจทย์ลูกค้าได้มากเท่าไหร่คุณจะยิ่งได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ามากเท่านั้น ถ้ามองในมุมของลูกจ้าง ยิ่งคุณแก้ปัญหาและตอบโจทย์ให้องค์กรได้มากเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งมีคุณค่าได้มากขึ้นเท่านั้น กลยุทธ์ของโจโฉคือไหวพริบเยี่ยม เปี่ยมลื่นไหล ใส่ใจผู้ใหญ่และรู้ใจตอบโจทย์ 10. อย่าเด่นเกินหน้าเกินตาเจ้านาย ทำดีได้แต่อย่าเด่นเกินหน้าเกินตาใคร เพราะมันจะเป็นภัยต่อตัวเอง 11. ผู้ฉลาดจะรู้เท่าทันว่าต้องแสดงพฤติกรรมและทัศนคติให้อยู่ในกรอบจารีตประเพณี แม้จะไม่เคยเชื่อในสิ่งนั้นเลยก็ตาม 12. การประเมินสถานการณ์ก็คือการวิเคราะห์คน ต้องมองให้ออกว่าเขาจะเป็นอะไรได้ในภายภาคหน้า มิใช่มองแค่สิ่งที่เขาเป็นอยู่ในปัจจุบัน 13. คนฉลาดย่อมได้ประโยชน์จากศัตรูของตนมากกว่าประโยชน์ที่คนโง่ได้รับจากมิตรของเขา ความสามารถในการแก้ปัญหาและการตัดสินใจที่ดี คือตัวชี้วัดศักยภาพความเป็นผู้นำ 14. คนที่ยิ้มได้ในวันที่ล้มหัวใจของเขาย่อมไม่ธรรมดา ดังนั้นจงยิ้มวันละนิดจิตจะได้แจ่มใส 15. คนจริงเขาวัดกันที่ขาลงมิใช่วัดกันตอนขาขึ้น คนจริงจะไม่ซอยเท้าย่ำอยู่กับที่ แต่คนจริงคือคนที่ล้มแล้วลุกไปต่อได้ 16. ใจแลกใจใช้ไม่ได้กับทุกคน
จงระวังมิตรไม่จริงใจให้จงดีถ้าไม่อยากเสียใจอย่าไว้ใจใครนอกจากตนเอง 17. ผู้ชนะรู้ว่าตนชนะจึงลงมือผู้แพ้ลงมือแล้วจึงคิดหาชัยชนะโชคย่อมเข้าข้างคนกล้าหากแต่กล้าหาญต้องประกอบด้วยปัญญากำกับต้องประเมินผลได้ผลเสียให้ดีมั่นใจแล้วจึงลงมือทำ 18. ถึงกระดูกคนละเบอร์แต่ก็เจอได้ถ้าใจถึงรู้จักเลี่ยงถ้าเลี่ยงได้รู้จักแข่งเพื่อตีอ่อนรู้จักฝึกปลือฝีมือสะสมชั่วโมงบินจนแกล่งวิชาแล้วจะวัดได้ถ้าใจถึง 19. หากคุณสามารถคิดในมุมมองของอีกฝ่ายและตอบสนองความต้องการของพวกเขาได้โลกทั้งใบจะอยู่เคียงข้างคุณ 20. การแพ้อะไรไม่น่าเจ็บใจเท่ากับแพ้ภัยตนเองในบางสถานการณ์การรอคอยคือยุทธศาสตร์ที่ดีที่สุดหากแต่ต้องรอคอยอย่างรู้เท่าทันมิใช่รอคอยไปวันๆแบบกินๆนอนๆ 21. เคล็ดลับของนักการทูตระดับมหาสาลิกาลิ้นทองคือมองหาข้อดีของอีกฝ่ายและพูดในสิ่งที่ดีของอีกฝ่ายเท่านั้น 22. นอนเป็นชีวิตเปลี่ยนคนที่กินนอนเป็นเวลาจะสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีการนอนคือรากฐานของสุขภาพที่ดีความสุขง่ายๆที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเองคือการนอนหลับให้เพียงพอ 23. อยู่ใกล้ดงเสือใจต้องนิ่งแกล้งโง่การล่าเสือของชาวจีนโบราณนายพรานมักจะใส่ชุดหนังและเลียนแบบเสียงหมูเมื่อเสือเห็นก็จะคิดว่าได้อาหารอันโอชะเมื่อเสือย่องเข้ามาใกล้ๆนายพรานก็จะใช้อาวุธสังหารเสือจนได้รับชัยชนะจงเป็นคนฉลาดแต่แกล้งโง่อย่าเป็นคนโง่ที่อวดฉลาด 24. เสือที่มันได้รับน้ำดับกระหายแล้วย่อมหันหลังให้กับบ่อน้ำเมื่อการพึ่งพิงหมดสิ้นฉันใดมิตรไมตรีก็หมดสิ้นลงฉันนั้นถ้าอยากให้มิตรไมตรีคงอยู่ตลอดไปก็ต้องเป็นที่พึ่งพิงที่มีทักษะพิเศษที่ไม่มีใครทดแทนได้ 25. วิธีที่ง่ายและดีที่สุดในการสร้างโชคให้กับตัวเองคือการทำให้ผู้อื่นเห็นว่าสิ่งที่เราทำนั้นเอื้อประโยชน์ให้กับพวกเขาได้ 26. การจะครองใจคนได้นั้นต้องประกอบด้วยทานและการให้เงินให้รางวัลให้ความรู้และให้ใจหากแต่ต้องประเมินว่าจะต้องให้เช่นไรให้มากไปก็เหลิงให้น้อยไปอีกฝ่ายก็คิดเล็กคิดน้อย 27. ผู้ที่มองโลกในแง่บวกจะมองเห็นโอกาสจากสภาวะต่างๆได้เสมอขอบคุณเป็นคำสั้นๆแต่มีพลังมหาศาลที่จะทำให้คุณมองโลกในแง่บวกได้ตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอนลองขอบคุณทุกๆสิ่งที่เข้ามาแล้วคุณจะพบว่าโลกอันแสนวุ่นวายและโกลาหลใบนี้มีเรื่องราวดีๆให้ได้ยิ้มและขอบคุณอยู่ตลอดเวลา 28. ปฏิเสธไม่เป็นชีวิตลำเค็ญแน่นอนบางครั้งคุณอาจรู้สึกทุกข์และเครียดเพราะปฏิเสธไม่เป็นทำให้ต้องตอบตกลงทั้งๆที่ในใจลึกๆคำตอบคือไม่การทำแบบนี้อาจทำให้เสียสุขภาพจิตได้คุณต้องเลิกแคร์ทุกสิ่งอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตแล้วเลือกแคร์ในสิ่งที่สำคัญต่อชีวิตจริงๆเท่านั้นคนฉลาดจะรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร และคนที่มีปัญญาก็จะรู้จักทิ้งสิ่งที่ไม่ต้องการ 29. เมื่อสถานการณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งออกตัวแรง ต้องรู้จักเป็นมิตรที่ดีต่อทุกฝ่ายและมีไพ่ตายไว้ในมือด้วย 30. ความเก่งที่อยู่เหนือความเก่งคือความเก่งในการดูแลอารมณ์ของตนเอง 31. ถ้าไม่อยากติดกระดุมเม็ดแรกผิดก็ต้องหมั่นรับคมความคิดบ่อยๆด้วยการฟังพูด อ่านเขียนและหมั่นสนทนากับผู้รู้อยู่เสมอเพื่อรับรู้ข้อมูลจากโลกภายนอกไว้เป็นภูมิต้านทาน 32. มิตรแท้จะอยู่กับเราในยามยากมิตรแต่ปากยามยากจะหายไปด้วยเหตุนี้จึงจำเป็นต้องคบแต่กัลยาณมิตรที่ดี 33. โฟกัสคือการจดจ่อคนที่ประสบความสำเร็จล้วนจดจ่อและต่อเนื่องจะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้ จงโฟกัสพลังบวกอย่างจดจ่อและต่อเนื่องเพราะสมองของมนุษย์รองรับความคิดได้ทีละอย่างเท่านั้นหากคุณโฟกัสพลังบวกชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น
34อยากได้ต้องกล้าแลกผู้ที่กล้าแลกย่อมได้รับเสมอหากอยากเป็นยอดฝีมือในเรื่องใดต้องมุ่งมั่นทุ่มเทในเรื่องนั้นให้มากกว่า10,000ชั่วโมง35เอาตัวรอดคือยอดกลยุทธ์ต้องอยู่ให้เป็นต้องแกล้งโง่และต้องพึ่งพาตนเอง36ม้าดีต้องพยศคนเก่งย่อมมีความเป็นตัวของตัวเองสูงไม่ยอมก้มหัวให้ใครง่ายๆหากได้คนเก่งมาร่วมงานก็ไม่ต่างจากได้ยอดอาชาไว้ใช้งานการให้เกียรติเชื่อมั่นไว้วางใจและจริงใจต่อกัน อาจทำให้ม้าดีที่พยศยอมทำงานให้ด้วยใจก็ได้37การยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีคือพลังบวกมันคือการเปิดพลังบวกให้ตัวเองได้เรียนรู้ข้อดีจากผู้อื่น38รู้หยุดในเวลาที่ควรหยุดมิได้หมายถึงการไม่กล้าเสี่ยงมิได้หมายถึงการไม่ยอมลงมือทำอะไรเลยหากแต่มันคือการรู้ว่าเมาแล้วไม่ควรขับ และรู้ว่าง่วงแล้วก็ไม่ควรขับรถเหมือนกัน39ความอ่อนน้อมถ่อมตนนั้นจะปราศจากการอ่อนนอกแข็งในมิได้เลย เพราะถ้าอ่อนไปก็จะโดนข่มและถูกเอาเปรียบ ต้องอ่อนประดุดน้ำที่ไหลคดเคี้ยวตามกระแสลงสู่ที่ตาม และแข็งกล้าวประดุดน้ำที่เป็นคลื่นยักษ์สึนามิที่พร้อมจะทำลายทุกสิ่งได้เช่นกันถ้าจำเป็น ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ 39จิตวิทยาเหนือเมฆที่จะเสกให้คุณเหนือคน ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีและมีความสุข ขอให้วันนี้ของคุณเป็นวันที่ดีกว่าเมื่อวาน ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยค่ะ